The kitchen. Knife. มีด Knife. มีด Sink. อ่างล้างจาน Sink. อ่างล้างจาน Tray. ถาด Tray. ถาด Stove. เตาหุงต้ม Stove. เตาหุงต้ม Oven. เตาอบ Oven. เตาอบ Microwave oven. เตาอบไมโครเวฟ Microwave oven. เตาอบไมโครเวฟ Toaster oven. เตาอบย่าง Toaster oven. เตาอบย่าง Bowl. ชาม Bowl. ชาม Plate. จานแบน Plate. จานแบน Dish. จานก้นลึก Dish. จานก้นลึก Kettle. กาต้มน้ำ Kettle. กาต้มน้ำ Toaster. เตาปิ้งขนมปัง Toaster. เตาปิ้งขนมปัง Pot. หม้อ Pot. หม้อ Pan. กระทะ Pan. กระทะ Frying pan. กระทะทอด Frying pan. กระทะทอด Cooker hood. เครื่องดูดควัน Cooker hood. เครื่องดูดควัน Colander. กระชอน Colander. กระชอน Sieve. ตะแกรงร่อน Sieve. ตะแกรงร่อน Dish drainer. ที่คว่ำจาน Dish drainer. ที่คว่ำจาน Rice cooker. หม้อหุงข้าวไฟฟ้า Rice cooker. หม้อหุงข้าวไฟฟ้า Food processor. เครื่องสับอาหารไฟฟ้า Food processor. เครื่องสับอาหารไฟฟ้า Food mixer. เครื่องผสมอาหาร Food mixer. เครื่องผสมอาหาร Pepper mill. ที่บดพริกไทย Pepper mill. ที่บดพริกไทย Egg beater. ที่ตีไข่ Egg beater. ที่ตีไข่ Funnel. กรวย Funnel. กรวย Blender. เครื่องปั่นอาหาร Blender. เครื่องปั่นอาหาร Dishwashing liquid. น้ำยาล้างจาน Dishwashing liquid. น้ำยาล้างจาน Dishwasher detergent. ผงล้างจาน Dishwasher detergent. ผงล้างจาน Apron. ผ้ากันเปื้อน Apron.
ผ้ากันเปื้อน cupboard, ตู้เก็บของ cupboard, ตู้เก็บของ refrigerator, fridge, ตู้เย็น refrigerator, fridge, ตู้เย็น dishwasher, เครื่องล้างจาน dishwasher, เครื่องล้างจาน spatula, ไม้พาย spatula, ไม้พาย mortar, ครก mortar, ครก pestle, สาก pestle, สาก tongs, ที่คีบอาหาร tongs, ที่คีบอาหาร ladle, ทัพพี ladle, ทัพพี flipper, ตะหลิว flipper, ตะหลิว bottle opener, ที่เปิดขวด bottle opener, ที่เปิดขวด can opener, ที่เปิดกระป๋อง can opener, ที่เปิดกระป๋อง double boiler, หม้อต้มสองชั้น double boiler, หม้อต้มสองชั้น paper towel, กระดาษเช็ดมือ paper towel, กระดาษเช็ดมือ pot holders, ผ้าจับหม้อ pot holders, ผ้าจับหม้อ saucepan, กระทะผัด saucepan, กระทะผัด rolling pin, ไม้นวดแป้ง rolling pin, ไม้นวดแป้ง cutting board, เขียง cutting board, เขียง roaster, หม้ออบ roaster, หม้ออบ wok, กระทะก้นลึก wok, กระทะก้นลึก skillet, กระทะก้นแบน skillet, กระทะก้นแบน dish dryer, เครื่องอบจาน dish dryer, เครื่องอบจาน mitt, ถุงมือกันความร้อน mitt, ถุงมือกันความร้อน oven glove, ถุงมือเตาอบ oven glove, ถุงมือเตาอบ scouring pad, แผ่นขัดความสะอาด scouring pad, แผ่นขัดความสะอาด pot scrubber, ฝอยขัดหม้อ pot scrubber, ฝอยขัดหม้อ pressure cooker, หม้อตุ๋นความดัน pressure cooker, หม้อตุ๋นความดัน peeler, มีดปอกเปลือก peeler, มีดปอกเปลือก dish rack, ตะแกรงคว่ำจาน dish rack, ตะแกรงคว่ำจาน measuring cup, ถ้วยตวง measuring cup, ถ้วยตวง cookbook, ตำราอาหาร cookbook,
ตำราอาหาร paring knife, มีดปอกผลไม้ paring knife, มีดปอกผลไม้ corkscrew, ที่เปิดฝาจุกไม้ค็อก corkscrew, ที่เปิดฝาจุกไม้ค็อก waffle iron, เตาทำวัฟเฟิล waffle iron, เตาทำวัฟเฟิล rubbish, ขยะ rubbish, ขยะ tea towel, ผ้าเช็ดชาม tea towel, ผ้าเช็ดชาม matches, ไม้ขีดไฟ matches, ไม้ขีดไฟ drawer, ลิ้นชัก drawer, ลิ้นชัก Are you ready?